มาเรื่องของการปรบมือเรียกเสียงปรบมือจากผู้ชมหลังจากที่เรามีคนขึ้นมาบนเวทีแล้วนะคะมันก็จะมีหลากหลายวิธีปกติแล้วโฮมพูดว่าอะไรคะ ของผมจะมีคำว่า applause อย่างเช่นช่วยปรบมือให้คุณปีเตอร์ไว้หน่อยพูดว่าอะไรคะ please give him a round to applause โอเค please give him a round of applause of applause ก็จะเป็นคำที่ทางการด้วยใช่ใช่ค่ะคำว่า applause เนี่ยบางทีคนไทยอาจจะพูดผิดเห็นมัน app อาจจะเป็น applause ใช่อย่างตัวผมจะออกตอนแรกที่ยังไม่ได้มาเรียนกับอาจารย์ก็จะเป็น applause ก่อน applause แต่จริงๆลองไปฟังที่ฝรั่งเขาพูดจริงเขาเป็นเขาจะออกเสียงสั้นกว่าใช่ applause วันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะมาให้ประโยคเพิ่มเติมขึ้นอย่างเช่นเราพูดว่าสมมติเขาตบมือไปแล้วเราขึ้นมาเราจะมันตื่นเต้นมากเลยจะให้เขาตบมืออีกที่ก็พูดว่า another big round of applause คำนี้ผมยังไม่เคยได้ยินเลยนะ another อีกรอบนึงสิ another big round of applause for ตามด้วยชื่อเขาใช่อย่างเช่น for Miss Helen Jennings ใช่โอเคใช้คำว่า for เนอะหรือไม่ก็ and let's give ก็ได้ let's give Miss Jennings another round of applause เอามาพูดตอนหลังก็ได้ let's give Miss Jennings another round of applause ก็ได้ลองพูดเลยค่ะ let's give Miss Jennings another round of applause เราก็ใช้แต่นามสกุลเขาได้ถ้าพวก Miss หรือ Mr เนี่ยจะใช้แต่นามสกุลหรือใช้ชื่อและนามสกุลจะไม่ใช้ชื่อแรกอย่างเดียวก็เป็นก็สุภาพเช่นกันสุภาพค่ะสุภาพเอาอีกหนึ่งอันนี้เป็นประโยคเช่นมีอะไรอีกเราอาจจะพูดว่า ladies and gentlemen เพื่อเป็นการเรียกเขาให้สนใจเรา let's show our appreciation again to Professor White สมมตินะคะลองพูดดูค่ะ ladies and gentlemen let's show our appreciation again to Prof Nancy White Professor Nancy White ค่ะ show appreciation ก็คือรู้สึกปราบปลื้มซาบซึ้งแล้วก็ให้ตบมือรอบหนึ่งก็เป็นอีกหนึ่งประโยคค่ะซึ่งมีหลากหลายประโยคมากในการพูดปรบมือเรียกเชิญชวนให้เขามาปรบมือเป็นคำว่า appreciate นี่ความคือความด้วยความซาบซึ้งใช่ค่ะให้ความซาบซึ้งกับสปีกเกอร์ของเราอีกรอบหนึ่งแทนที่จะพูดตรงๆภาษาอังกฤษมันมีเยอะแต่ว่าถ้าเรารู้ว่าจะพูดอะไรเนี่ยมันก็ไม่ยากเลยค่ะเพราะว่าการเป็นพิธีกรเนี่ยงานต่างๆงานส่วนใหญ่มันก็จะใช้ประโยคซ้ำๆกันใช่เราต้องรู้จักพลิกแพลงใช่ค่ะใช่สรุปคำที่ใช้ในการขอเสียงปรบมือจากท่านผู้ชมก็มีคำพวกนี้นะคะอย่างเช่น let's give him another big round of applause หรือ another big round of applause for Mr. White หรือ ladies and gentlemen let's show our appreciation again to Professor White อย่าลืมติดตามชมการเป็นพิธีกรมืออาชีพภาคภาษาอังกฤษได้ที่ EZ Easy นะคะ